เมื่อวานพามาตาไปเจอพ่อกับแม่แล้วเป็นไงบ้างแต่ถ้าไม่อยากเล่าก็ไม่เป็นไรเฮ้ย มันจะเล่าอยู่แล้วไปขัดมันทำไม มารยาทนิดนึงนะคะ นิดเดียวพอแล้วปุกเล่ามา ก็ นี่ครับ นี่ครับ นะ ดื่มสิครับจะได้เราคล่อง ก็ไปรับที่สนามบิน แล้วก็กลับเลย ๆเอาแล้วในรถเนี่ยไม่ได้พูดอะไรกันเลยเหรอ วันนี้หมอมินมาว่ะ พ่อให้พามาตากลับอ่ะ พ่อบอกว่าไม่ค่อยสบาย ก็เลยให้กลับกับมาตาแล้วก็เขากลับกับตะไล แรงอยู่นะ แล้วมาตาว่าไง ก็ไม่ว่ายังไงนะเขาก็ดูเข้าใจอ่ะ เข้าใจเนี่ยแต่ก็ไม่ได้แปลว่าไม่รู้สึกนะ